แบบเหมือนขายของจุกจิกจุกจิกนะหมอจะมีตัวบอมของแฮนด์เมดไงกล้องไม่ได้เปิดหรอแล้วไม่ใส่เสียงหรอก็เนี่ยบันทึกอยู่เนี่ยเหรอปินโตไก่ข้าวอะซื้อข้าวโยยอดเลยว่ะไม่ต้องผักผมการอบที่2แล้วแน่ใจยังไม่ได้หรอกจบเลยครับน้องหลับอ๋อเรารู้ว่าก่อนเป็นครั้งแรกแต่เราไม่รู้ว่าเป็นก่อนครั้งสุดท้ายหรือเปล่างั้นก่อนแล้วกันขอบคุณมากค่ะให้หัวใจชนกันนะพี่นะมาครับขอบคุณมากค่ะพี่ครับพี่มีโปรดักชั่นส่วนตัวด้วยครับอันนี้เป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นสามีพี่ครับสามีด้วยโปรดิวเซอร์ด้วยพวกเราเป็นพี่ด้วยนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขที่ฉันอยู่ใกล้ๆฉันรู้เลยพี่เขาไม่น่าจะเกิน30 กิโลเหรอครับฮะฉันดูแล้วพี่เขาแบบว่าเขามองสุขไงเขาไม่เครี
รียดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโดยเฉพาะพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็น่ารักตามถ่ายพี่เยอะ คืออะไรอ่ะ ตามถ่ายพี่เยอะ พี่น้องสิงห์นะครับตามใครเดียวเลย พี่ผู้ชายดูทรงเหมือนกับเป็นนักดนตรีเหมือนเป็นนักร้องพี่ร้องเพลงไหมพี่เป่าคุยเป่าแซะเป่าพุทพี่ไม่เอาอุปกรณ์มาพี่อันนี้บ้องครับช่วยก่อยด้วย พี่อยากจะร้องเองได้ด้วยถ้ามีเสื้อต้องแรงเสื้อตัวนี้ไม่มีขายเลยพี่แล้วพี่ใส่ไปนะผู้หญิงผู้ชายแล้วพี่ทำแบบนี้พี่ขอโทษขอโทษพี่พี่เข้าได้ครับพี่อยากเป่าครับพี่เราเองได้ไหมครับพี่ก็เป็นคนโกนแต่ว่าดีแซกได้ไหมน้องเองไม่ได้ด้วยก็มาได้ค่ะแล้วแฟนพี่ร้องเองได้ไหมร้องเองแต่พี่ร้องเองได้ไหมเดี๋ยวมีราคาให้ใจคนอย่างพี่เป็นทางการเท่าไหร่พี่คงไม่ได้หลายยังมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าทีมต่อพี่2 คนเขาด้วยइस तरफ नहीं है उसी तरफ होगा आप लोग को मना किया बस बॉडो मत बच्चा तो यहीं से दौड़ते हुए आयाนี่